เรื่องห้อง707ที่ผมกำลังจะเล่านี้เป็นเรื่องที่เล่ามาจากรุ่นน้องของผมคนหนึ่งในที่ทำงานเป็นเรื่องของเจ้าตัวสมัยยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวชานเมืองซึ่งถือเป็นประสบการณ์เจอผีครั้งแรกของเขาเลยก็ว่าได้ตอนนั้นรามเรียนอยู่ปี3ของคณะนิเทศศาสตร์ที่บ้านพ่อกับแม่รับราชการทั้งคู่ตั้งแต่รามยังเด็กๆแต่พอขึ้นปี3ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกับครอบครัวของเขาพ่อกับแม่ถูกย้ายงานไปอยู่ต่างจังหวัดตามคำสั่งทำให้รามต้องหาหอพักนักศึกษาอยู่แทนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับแบบที่ผ่านมาสำหรับคนที่เดินทางไปเรียนแบบไปกลับเองอยู่แล้วเวลาได้มาอยู่หอพักก็คงจะเป็นกังวลมากกว่าคนที่เคยชินกับการนอนหอพักมาตั้งแต่ปี1ทำให้รามพยายามหาห้องเช่าที่ดูดีหน่อยราคากลางๆไม่ถูกและไม่แพงมากเกินไปแต่เพราะมันเป็นช่วงกลางเทอมปี3พอดีซึ่งหอพักนักศึกษาต่างๆก็เต็มหมดเหลืออีกแค่ไม่กี่ห้องจากการตะลอนถามทั้งหอพักนอกและหอพักในหอหนึ่งซึ่งเป็นหอในมีราคาแพงกว่าอีกหอหนึ่งแต่ก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าส่วนหอนอกที่ทำให้การทำงานกลุ่มยากสักนิดแต่ราคาถูกกว่าจนรามเกิดความลังเลแถมยังกลับดึกได้มากกว่าหอในด้วยรามอุตส่าห์ตั้งใจว่าไหนๆจะมาอยู่หอพักแล้วก็จะไปเที่ยวกับพวกเพื่อนๆที่อยู่หอพักเหมือนกันและกลับดึกได้แบบไม่มีปัญหาวันที่รามเข้าไปดูหอพักป้าเจ้าของหอก็ต้อนรับอย่างดีจนน่าตกใจจากราคาที่ถูกอยู่แล้วถ้าย้ายเข้ามาภายใน2วันนี้ป้าแกก็จะลดราคาค่าทำสัญญาให้1ปีพร้อมกับลดราคาต่อเดือนให้เพิ่มอีกรามไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากเพราะมันเหลือเป็นห้องสุดท้ายแล้วห้องสวยเกินราคาแถมยังมีของครบเหลือก็แต่ย้ายพวกเครื่องใช้ต่างๆส่วนตัวเข้ามาเท่านั้นก็พร้อมอยู่ได้เลยรามสงสัยเรื่องราคาที่ถูกแสนถูกนี้อยู่แต่ก็คิดแค่ว่าถือเป็นโชคดีของเขาและหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่าป้าแกคงจะอยากให้หอพักถูกเช่าจนครบทุกห้องโดยไม่ได้นึกถึงเหตุผลอื่นเลยว่าทำไมมันถึงเหลืออยู่แค่ห้องเดียวหรือว่าทำไมมันถึงมีราคาถูกต่างกับห้องอื่นในหอพักเดียวกันขนาดนี้รามย้ายข้าวของเข้ามาโดยมีพ่อจ้างรถกระบะมาส่งให้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมอยู่ในคืนวันนั้นเลยคืนแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากถึงจะแปลกที่ไปบ้างแต่รามก็ได้ขนของย้ายไปมาทั้งวันเลยเหนื่อยจนสลบไปบนเตียงนุ่มๆที่ดูเหมือนจะไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมากยาวไปจนถึงเช้าวันต่อมารามมีเรียนในช่วงสายเลยไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้กว่าจะรู้สึกตัวจริงๆก็ราวๆ10 โมงแล้วรามตื่นมามองเห็นตู้เสื้อผ้าตรงปลายเท้าเปิดคาเอาไว้ทั้ง2 บานก็ไม่ได้ติดใจอะไรคิดว่าตัวเองคงง่วงจัดจนลืมปิดก็เท่านั้นรามดันประตูเสื้อผ้าปิดแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวไปเรียนในวันนั้นคืนถัดมาก็ไม่มีพลาดรามและเพื่อนๆพากันไปนั่งชิลที่ร้านข้างๆซอยหอนอกนั่งยาวไปจนถึงตี 1ตี 2ถึงได้เริ่มทยอยกันกลับเพื่อนส่วนมากพักอยู่หอในทำให้ต้องกลับไวกว่าเหลือรามกับเพื่อนแค่2 คนที่อยู่หอนอกด้วยกันพอร่ำลากันเสร็จก็แยกย้ายกันกลับห้องรามรู้สึกเบลอๆเพราะเหล้าที่ดื่มไปไม่น้อยเขารีบไขประตูห้องเข้าไปแล้วรีบพุ่งไปที่ห้องน้ำเพื่อปัสสาวะออกขณะที่กำลังทำธุระเพลินๆที่โถส้วมก็เกิดมีลมอุ่นๆเป่ามาที่ไหล่ของเขาสิ่งนั้นทำให้รามถึงกับสะดุ้งเฮ้ยเปลือกตาที่แทบจะปิดลงเพราะความง่วงบวกกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ก็เปิดขึ้นแล้วมองผ่านไหล่ตัวเองไปเขามองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นมีใครสักคนรามคิดว่าตนคงรู้สึกไปเองเพราะกำลังเมาได้ที่คืนนั้นรามก็นอนหลับไปทั้งอย่างนั้นโดยที่ไม่ได้อาบน้ำเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อนที่อยู่หอพักนอกด้วยกันเป็นคนมาปลุกรามตั้งแต่เช้าเมื่อคืนรามเมามาก
จนลืมแม้จะล็อกประตูห้องทำให้เพื่อนเปิดเข้ามาได้แต่สิ่งแรกที่เพื่อนทักดันเป็นเสียงโวยวายออกมาเหม็นอะไรวะไอ้รามเสียงของเพื่อนทำให้รามตื่นขึ้นและสิ่งแรกหลังจากที่เขาลืมตาขึ้นมาก็คือเขาได้กลิ่นเหม็นทันทีไม่ต่างอะไรจากเพื่อนที่โวยวายเมื่อตะกี้เลยกลิ่นเหม็นเหมือนซากหนูตายโชยมาทำให้รามตื่นขึ้นเต็มตาในสภาพที่ยังอยู่ในชุดเดียวกันกับเมื่อวานจนเพื่อนที่มาแซวว่าหรือมันจะเป็นกลิ่นเน่าของตัวเขาเองพอถูกว่าอย่างนั้นก็เลยปาหมอนอัดใส่เพื่อนไปทีหนึ่งแล้วจึงลุกไปอาบน้ำเพราะมันจะสายเต็มทีแล้วพออาบน้ำเสร็จกลิ่นชวนอาเจียนนั้นก็หายไปจนอดคิดไม่ได้ว่ามันอาจเกิดจากตัวเขาเองที่เผลออ้วกรถตัวเองไปแบบไม่รู้ตัวก็ได้รามเป็นคนชอบฟังเรื่องลี้ลับมากแต่ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องผีพอเจอเรื่องอะไรนิดหน่อยเลยไม่ได้ตกใจตื่นตูมหรือรู้สึกกลัวเท่าไหร่นักเขายังใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในห้องได้เหมือนเดิมจนผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์กลางดึกคืนหนึ่งรามก็ฝันเห็นผู้หญิงในชุดนักศึกษาที่ยืนอยู่ปลายเตียงสภาพของเธอไม่ได้เหมือนกับตอนที่รามชอบพูดเล่นกับเพื่อนว่าถ้าเจอผีสาวแล้วก็จะจับทำเมียซะให้เข็ดแต่ที่เห็นในฝันนั้นเป็นผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งเธอยืนก้มหน้าจนแสงตกกระทบที่ผมมองไม่เห็นใบหน้าและมีเสียงร้องไห้คลอขึ้นพร้อมกับร่างที่สั่นเทาช่วยด้วยเสียงนั้นเอ่ยแบบยานคางดังอื้ออึงเหมือนคนพูดไม่ชัดเธอยืนขอความช่วยเหลือจากรามโดยที่ไม่ได้ก้าวมาประชิดตัวหรือทำอะไรไปมากกว่านั้นในฝันของรามเขามองเธอจากบนเตียงอย่างไม่เข้าใจความมืดในฝันทำให้เห็นแค่เงารางๆและเห็นว่ามีอะไรสักอย่างห้อยอยู่บนเสื้อนักศึกษาที่เธอสวมใส่แต่ตอนที่กำลังจะเพ่งมองดีๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาจนรามตื่นจากฝันสิ่งแรกที่เขามองเห็นคือประตูตู้เสื้อผ้าที่เปิดทิ้งเอาไว้เหมือนกับคืนแรกที่เพิ่งย้ายเข้ามาไม่มีผิดรามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับกลางดึกแต่กลับกลายเป็นคนโทรมาผิดแถมปลายสายยังพูดภาษาถิ่นที่ฟังไม่รู้เรื่องอีกด้วยตอนนั้นรามเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาลุกขึ้นคว้ามือถือแล้วเปิดไฟฉายเดินเข้าไปส่องที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อทำให้ตัวเองสบายใจว่ามันไม่มีอะไรแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆนอกจากเสื้อผ้าของเขาเองพอวันถัดมารามกับเพื่อนไม่มีเรียนก็เลยว่าจะไปเที่ยวกันรามพูดได้อย่างเต็มปากว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่หอพักนั้นเขารู้สึกโอเคมากๆเพราะได้มีห้องส่วนตัวได้เจอเพื่อนบ่อยกว่าตอนไปกลับบ้านปกติที่พักเองก็ดีแต่ติดที่ว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นซึ่งเขาก็พยายามจะไม่คิดอะไรเยอะแต่ตอนที่ลงมาเจอเพื่อนด้านล่างหอก็ทำเอารามรู้สึกหลอนขึ้นมาเพื่อนของรามพูดถึงผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาคนหนึ่งที่ออกมายืนตรงระเบียงตอนที่ตนยืนรอรามอยู่ด้านล่างในทีแรกรามนึกว่าเพื่อนแค่อำเล่นแต่เหมือนมันจะไม่ใช่แบบนั้นกลายเป็นเขาโดนแซวว่ามาอยู่หอได้ไม่นานก็พาผู้หญิงมานอนด้วยซะแล้วเพื่อนในกลุ่มก็เอาเรื่องนี้มาพูดกันใหญ่ว่าเป็นเหตุที่ทำให้รามเลือกจะอยู่หอพักนอกตอนนั้นเจ้าตัวบอกเลยว่าสับสนมากๆรามไม่เข้าใจว่าเพื่อนกำลังพูดเล่นอะไรกันเพราะเขามั่นใจว่าไม่ได้พาผู้หญิงคนไหนมานอนแน่ๆแต่เพื่อนก็ยืนยันว่าเห็นผู้หญิงที่ระเบียงห้องของรามแน่นอนไม่ได้โกหกแล้วคนคนนั้นคือใครช่วงดึกของวันหนึ่งขณะที่รามกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำก็มีเสียงบางอย่างดังเหมือนกับมีใครบางคนกำลังเคาะประตูมันดังเสียจนรามต้องปิดน้ำเพื่อฟังใครมาเอาป่านนี้วะแถมมาตอนกำลังอาบน้ำด้วยแต่พอรู้แบบนั้นเขาก็รีบล้างตัวให้เสร็จและสวมเสื้อผ้าเดินออกมาแ
แต่พอส่องตรงตาแมวดูกลับไม่เห็นมีใครสักคนเมื่อเปิดประตูออกก็ว่างเปล่าไม่มีคนเขาเลยหงุดหงิดขึ้นมานิดหน่อยว่าใครมาแกล้งกันดึกๆแบบนี้แต่พอรามปิดประตูห้องแล้วหันหลังเดินกลับไปได้ไม่กี่ก้าวเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกรอบจนรามหัวเสียเดินไปเปิดประตูดูอีกครั้งซึ่งเขาก็พบแต่ความว่างเปล่าเหมือนเดิมจังหวะที่กำลังจะปิดประตูห้องเสียงเคาะมันก็ดังขึ้นมาอีกเสียงมันดังมากกว่าเดิมเพราะเขายังไม่ได้ปิดประตูแล้วลองตั้งใจฟังดีๆก็ได้รู้ว่ามันไม่ได้มาจากประตูห้องแต่เสียงมันดังมาจากตู้เสื้อผ้าไม้นั่นต่างหากตอนนั้นรามรู้สึกขนหัวลุกและเหมือนว่าขนมันจะลุกตั้งชันไปทั้งตัวเขาดันประตูห้องปิดแล้วหันมองจ้องที่ตู้เสื้อผ้าในห้องนอนตัวเองและก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วมันดูหลอนมากแค่ไหนตู้เสื้อผ้าที่มากับห้องอยู่แล้วเป็นตู้ไม้สูงประมาณ2 เมตรกว่าๆหรือเผลอๆอาจจะถึง3 เมตรเลยก็ได้รามทำใจดีสู้เสือแล้วดึงประตูตู้เสื้อผ้าเปิดออกดูในนั้นก็ยังปกติเหมือนเดิมคือไม่มีอะไรนอกจากเสื้อผ้าแต่ราวแขวนที่ทำจากเหล็กซึ่งดูแข็งแรงมันมีรอยงอลงมานิดหน่อยคล้ายๆกับถูกดึงหรือกระชากลงมาแรงๆรามปิดประตูตู้กลับไปแล้วยืนมองมันอยู่สักพักจนแน่ใจว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยแต่งตัวแล้วเข้านอนแต่ก็ไม่พ้นคืนนั้นเพราะรามรู้สึกตัวเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นในตอนกลางคืนที่ปิดไฟหมดแล้วรามรู้สึกว่ามีแรงบางอย่างกดทับหนักมากที่หน้าอกจนรู้สึกหายใจไม่ออกยิ่งพยายามจะขยับตัวก็เหมือนถูกกดเอาไว้ดิ้นไม่ได้หายใจไม่ออกและรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากในหูตอนนั้นเขาได้ยินเสียงร้องไห้สั่นเครือของผู้หญิงเสียงเดิมกับที่ได้เจอในฝันเมื่อหลายวันที่ผ่านมาช่วยด้วยฉันยังไม่อยากตายเสียงผู้หญิงที่เหมือนจะพูดไม่ชัดเท่าไหร่แต่เขาก็มั่นใจว่าได้ยินมันตอนนั้นรามเริ่มรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาทีแรกเขานึกว่าถูกผีอำในความฝันแต่ตอนนี้เงาของผู้หญิงคนนั้นกลับนั่งทับอยู่บนตัวของเขาจนขยับไปไหนไม่ได้เธอยังคงร้องไห้และพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นว่าให้ช่วยเธอด้วยตอนนั้นรามเริ่มมองเห็นใบหน้าของผู้หญิงในชุดนักศึกษาลางๆใบหน้าขาวซีดเหมือนศพผมสั้นสีดำที่จับตัวเป็นก้อนดูยุ่งเหยิงเบ้าตาของเธอลึกโหลเลือดสีแดงเข้มเป็นลิ่มๆไหลซึมจากรูจมูกและลิ้นของเธอจุกคับอยู่ที่ปากรามรู้สึกช็อกเขามั่นใจว่าตอนนี้ตัวเองไม่ได้หลับแล้วภาพที่เห็นก็คือผู้หญิงในชุดนักศึกษารูปร่างท่าทางเหมือนกับที่เห็นในความฝันและยังตรงกับที่เพื่อนบอกว่าเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงระเบียงห้องของเขาอีกด้วยของเหลวบางอย่างหยดลงที่ปลายคางของรามมันทั้งข้นและหนืดแถมยังส่งกลิ่นเหม็นพอๆกับลมหายใจของเธอแต่ตอนนั้นรามเริ่มรู้สึกว่าแขนของเขาขยับได้แล้วเขารวบรวมเรี่ยวแรงแล้วผวาลุกขึ้นนั่งพร้อมกับเอื้อมมือไปเปิดไฟที่หัวเตียงเพื่อจะมองทุกอย่างให้เห็นเต็มตาตอนนี้เขาบอกได้อย่างเดียวว่ารู้สึกกลัวมากจริงๆแต่พอไฟสว่างทุกอย่างก็หายวับไปเสียงปิดประตูเสื้อผ้าดังลั่นจนรามได้ยินมันก้องอยู่ในหูรามใช้มือปาดของเหลวที่เปื้อนอยู่ตรงคางตัวเองขึ้นมามันคือเลือดที่เป็นสีดำข้นทั้งเลอะและเหม็นจนแทบอ้วกตอนที่ได้กลิ่นตอนนี้รามหลอนไปหมดจนตัดสินใจแต่งตัวออกจากห้องตัวเองซึ่งเวลาตอนนั้นก็ประมาณตี 2เขาเดินไปที่ห้องพักของเพื่อนที่อยู่หอนอกแล้วขอนอนด้วยในคืนนั้นพอรามเล่าให้เพื่อนฟังก็ตรงกันกับที่เพื่อนมันเห็นทุกประการเล่นเอาหลอนกันไปทั้งคู่มันบอกว่าทีแรกคิดว่ารามพาผู้หญิงที่มหาลัยมานอนด้วยจริงๆเพราะเธอสวมชุดนักศึกษาอยู่
แต่ใครจะรู้ว่านั่นไม่ใช่คนกลายเป็นว่าทั้งคืนแทบจะไม่ได้นอนและพยายามสอบถามจากพวกรุ่นพี่ที่รู้จักดูว่าหอพักนั้นเกี่ยวข้องยังไงกับผีผู้หญิงในห้องจนได้รู้จากรุ่นพี่ที่เรียนจบไปแล้วว่าห้อง707ที่รามพักอยู่เคยมีนักศึกษาฆ่าตัวตายที่นั่นเพราะผิดหวังที่ถูกแฟนนอกใจไปหาคนอื่นแล้วรับความจริงไม่ได้แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือเธอไม่ได้ตั้งใจจะตายจริงๆเธอแค่อยากจะเรียกร้องความสนใจจากแฟนเท่านั้นซึ่งเธอก็ทำมาโดยตลอดทั้งกรีดข้อมือพยายามกินยาเกินขนาดแล้วเข้าโรงพยาบาลเพื่อล้างท้องแต่ยิ่งทำแบบนี้แฟนหนุ่มก็ยิ่งขยาดกลัวและขอเลิกไปพอเหตุการณ์เป็นแบบนั้นเธอก็รับไม่ได้เธอจึงวิดีโอคอลมาหาแฟนหนุ่มในสภาพเอาเชือกคล้องคลอในตู้เสื้อผ้าแล้วขู่ว่าจะผูกคอตายเพื่อเรียกร้องความสนใจจากแฟนหนุ่มอีกครั้งเธอร้องไห้อ้อนวอนแล้วดิ้นเร่าๆอยู่สักพักก็เกิดพลาดท่าลื่นล้มลงจริงๆร่างของเธอทิ้งตัวลงอย่างแรงจนคอหักลิ้นจุกปากห้อยอยู่กับเชือกที่ผูกไว้แล้วขาดใจตายในไม่กี่วินาทีต่อหน้าต่อตาแฟนหนุ่มอย่างสยดสยองหลังจากนั้นเธอก็กลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนหลอกหลอนคนที่มาพักอาศัยต่อจากเธอป้าเจ้าของหอก็ลดแล้วลดอีกช่วงแรกถึงกับพยายามโปรโมทให้อยู่ฟรีแต่นานวันเข้าผีสาวก็ยิ่งเฮี้ยนหนักจนห้องข้างๆหลอนไปด้วยเพราะเสียงเคาะก๊อกก๊อกดังไม่หยุดทั้งคืนกลายเป็นต้องงดให้เช่าไปทั้งชั้นเวลาผ่านไป 3-4 ปีป้าเจ้าของหอคิดว่าข่าวลือทั้งหมดน่าจะซาลงไปบ้างแล้วเลยตัดสินใจกลับมาเปิดเช่าอีกครั้งโดยใช้วิธีการลดราคาแทนและรามก็เป็นหนึ่งในเหยื่อครั้งนี้รามคิดว่าที่เธอพยายามมาหาแล้วบอกให้ช่วยก็เพราะจิตสุดท้ายของเธอไม่ได้อยากตายกลายเป็นผีแบบนี้เช้าวันรุ่งขึ้นรามกลับเข้าไปที่หอพักพร้อมกับเพื่อนแค่ไขประตูเข้าไปกลิ่นเหม็นก็ตีตลบคลุ้งจนเวียนหัวพอนึกภาพที่น่าขนลุกเมื่อวานแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปอ้วกที่ห้องน้ำทันทีรามเก็บข้าวของตัวเองใส่กระเป๋าและยืนจ้องตู้เสื้อผ้าอยู่นานเพราะทำใจเปิดมันไม่ได้ยิ่งพอรู้สาเหตุที่ทุกคืนตั้งแต่เขาย้ายเข้ามาอยู่ประตูเสื้อผ้ามักจะเปิดออกในช่วงกลางดึกทำให้เขาขนลุกไปหมดภาพที่รามเกิดมโนขึ้นมาในหัวก็คือผีสาวในชุดนักศึกษาเดินออกมาจากตู้เสื้อผ้าทุกคืนด้วยสภาพที่ทุกข์ทรมานจากการผูกคอตายจนลิ้นจุกปากสิ่งที่รามเห็นลางๆคือบางอย่างที่ห้อยอยู่ตรงเสื้อนักศึกษาของเธอในคืนที่ฝันถึงซึ่งมันก็คือเส้นเชือกที่เธอใช้ผูกคอตายนั่นเองเธอจ้องมองรามและพยายามขอความช่วยเหลือเพื่อให้หลุดพ้นจากการตายรามคิดแค่ว่าหลังจากย้ายออกมาแล้วเขาจะไปทำบุญให้เยอะๆเพราะไม่รู้จะช่วยเธอได้ยังไงนอกจากทางนี้พอป้าเจ้าของหอพักรู้ว่ารามจะย้ายออกก็ขู่จะยึดเงินประกันคืนแต่รามก็เอาเรื่องของนักศึกษาที่ผูกคอตายในตู้เสื้อผ้ามายันว่าจะแฉเรื่องนี้คืนสุดท้ายป้าก็ต้องยอมคืนเงินประกันทั้งหมดให้กับรามแต่เรื่องหลอนๆนั้นก็ไปถึงหูพวกเด็กในมหาวิทยาลัยอยู่ดีซึ่งถือว่าสะสมแล้วกับที่ป้าต้องการจะหลอกขายห้องหลอนๆให้กับรามย้ายออกมาอยู่กับเพื่อนที่หอพักอีกฝั่งแต่บางครั้งเขาก็ยังได้กลิ่นชวนเวียนหัวนั้นเหมือนกับว่ามันจะติดจมูกเขามาด้วยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเลือดที่หยดใส่คราวนั้นหรือเปล่าจนถึงวันนี้แม้รามจะได้งานทำและหนีห่างจากหอพักนั้นมานานแล้วแต่รามก็ยังคงจำเรื่องราวทั้งหมดได้เป็นอย่างดีและยังเล่าได้เป็นฉากๆถึงความหลอนที่ตัวเองได้พบเจอมาคำพูดที่ว่าหากเราฆ่าตัวตายวิญญาณของเราจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดและจะตายซ้ำๆวนเวียนอยู่ที่เดิมอย่างนั้นเหมือนกับผีตู้เสื้อผ้าในห้อง707ที่รามได้เจอมานั้นน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่
แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ามันเป็นจริงตามคำพูดนั้นหรือเปล่า